ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกนะคะขนาดเส้นจะอยู่ที่2ถึง2.5มิลนะคะสีขาวเนี่ยจะใช้ทั้งหมด220กรัมนะคะแล้วก็ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด100กรัมก็เพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกนะคะก็เลือกตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ส่วนขนาดเข็มนะคะก็จะใช้เป็นเบอร์5/0หรือว่าขนาด3มิลก็เพื่อนๆสามารถเลือกใช้ขนาดเข็มนะคะให้เหมาะสมกับขนาดไหมที่เพื่อนๆใช้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็สติชมาร์กเกอร์นะคะแล้วก็จะมีเป็นตะขอก้ามปูจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด2ชิ้นแล้วก็จะมีเป็นห่วงตัวดีเราจะใช้2ชิ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นป้าย Handmade ตัวนี้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยนะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดของอุปกรณ์ที่ใช้ในวิดีโอนี้นะคะก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มในส่วนของฐานของกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปนะคะให้ได้ความยาวของฐานของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด34โซ่ค่ะค่ะหลังจากที่เราถักโซ่จนได้ความยาวของฐานของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1 จากนั้นนะคะเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักลงในเส้นข้างหลังนะคะแบบนี้เราก็จะถักแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนสุดแถวเลยค่ะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นเราก็จะถัก X นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนสุดแถวเลย นี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราก็จะถักเหมือนแถวที่2เลยเราจะถักขึ้นไปนะคะจนได้ความกว้างหรือว่าความลึกของฐานของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะแล้วก็มาดูว่า KJ จะถักทั้งหมดกี่แถวนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักนะคะจนได้ความกว้างของฐานที่เราต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด30แถวนะคะถ้าเพื่อนๆอยากได้ความกว้างของฐานประมาณไหนก็สามารถเพิ่มหรือว่าลดจำนวนแถวลงได้นะคะขนาดความกว้างของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้ก็ต่อไปนะคะเราก็จะมาถัก F วนรอบฐานนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป2โซ่แบบนี้นะคะตรงโซ่2ตรงเนี้ยเราจะไม่นับเป็นหลักนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก1F นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์ก F แรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะในหลักสุดท้ายตรงมุมตรงนี้นะคะเราจะถัก 2F ลงไปค่ะ แบ
แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะ พอเรามาถึงอีกมุมหนึ่งนะคะเราก็จะถัก 2F ลงไปนะคะก็คือเราจะในแต่ละมุมอะค่ะเราจะถัก 2F ลงไปนะคะแต่ถ้าเป็นด้านข้างธรรมดาแบบนี้เราจะถัก 1F ลงไปในทุกๆหลักนะคะก็เราจะถักนี่นะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถัก F วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะถักอีก1 F นะคะลงไปตรงมุมตรงนี้นะคะก็จะมี F ทั้งหมด2หลักนะคะไม่รวมตรงโซ่2ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของฐานของกระเป๋านะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวของฐานกระเป๋านะคะจะอยู่ที่19เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรนะคะประมาณนี้เลยค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มถักตัวกระเป๋ากันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะนำไหมอีกสีหนึ่งมานะคะหรือถ้าเพื่อนๆจะใช้สีเดียวทั้งกระเป๋าก็ได้เหมือนกันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะมาถักซีเลื่อนห่วงเพื่อปิดจบแถวในส่วนของฐานกันนะคะโดยเราจะแทงลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะที่มีสติ c มาร์เกอร์อยู่หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเกี่ยวไหมอีกเส้นหนึ่งลอดผ่านห่วงแบบนี้นี่นะคะก็สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้มาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้ด้วยนะคะจากนั้นนะคะเราไม่ต้องตัดไหมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะถักสลับสีกันนะคะส่วนใครที่ถักสีเดียวก็ง่ายๆเลยก็คือโดยที่เราจะถักต่อไปเรื่อยๆนะคะก็จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปนะคะทั้งหมด4โซ่ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กโซ่ที่3ไว้นะคะตรงโซ่ที่3ตรงนี้จะมาแทนเป็น1F นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักเดิมที่เราถักซีเลื่อนห่วงนะคะนี่นะคะจากนั้นเราก็จะเว้น2หลักแล้วก็ถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปจากนั้นก็ถักโซ่1แล้วก็ถักอีก1F นะคะลงไปในหลักเดิมแบบนี้นะคะนี่แพทเทิร์นมันก็จะเริ่มถักซ้ำๆกันไปแล้วนะคะก็คือเราจะเว้น2หลัก1 2ถัก F ลงไปในหลักที่3ถักโซ่1แล้วก็ถักอีก1F นะคะลงไปในหลักเดิมแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในชุดสุดท้ายตรงนี้นะคะจะสังเกตว่าเราจะเหลือแค่3หลักใช่ไหมคะถ้าในแพทเทิร์นที่มันพอดีอ่ะมันจะต้องเหลือ5หลักใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะเว้น2หลัก1 2แล้วก็ถัก F นะคะลงไปในหลักที่3ถักโซ่1
ถักอีก1 F นะคะลงไปในหลักเดิมแบบนี้แล้วมันควรจะเหลือ2หลักตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ไม่เป็นไรเลยนะคะเพื่อนๆถ้าหลักมันจะไม่พอดีก็ไม่เป็นไรเลยนะคะเพียงแค่ว่าดูให้ช่องไฟในส่วนตรงเนี้ยมันใกล้เคียงกันก็พอนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะโดยเราจะแทงเข็มลงไปนะคะตรงโซ่ที่3ที่มีสติ c มาร์กเกอร์อยู่แล้วเราจะเกี่ยวไหมอีกสีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เปลี่ยนสีไหมนะคะเราก็จะเกี่ยวไหมอีกสีหนึ่งมาลอดผ่านห่วงแบบนี้นะคะแบบนี้เลยอันนี้แถวที่1ในส่วนของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะในแถวที่2เราก็จะถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก 3x นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะช่องระหว่างกลางตรงนี้นะคะ 3x แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น2หลัก1 2แล้วก็ถัก 3x นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะเว้น2หลัก1 2ถัก 3x นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้เหมือนเดิมแบบนี้นะคะนี่แพทเทิร์นมันก็จะถักซ้ำๆวนกันไปนะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะในจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะค่ะนี้เราก็ถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะกับหลักแรกแบบนี้นี่แถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่3นะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการถักซีเลื่อนห่วงนะคะแต่เราจะใช้ไหมอีกเส้นหนึ่งนะคะก็คือเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักถัดไปเกี่ยวไหมอีกสีหนึ่งมานะคะลอดผ่านแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด4โซ่ค่ะก็สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กโซ่ที่3ไว้นะคะเพราะว่าตรงโซ่3ตรงนี้เราจะนับเป็น1หลักนะคะก็คือจะแทนเป็น1 F นะคะจากนั้นเราก็จะถัก F นะคะลงไปในหลักเดิมที่เราถักซีเลื่อนห่วงอีก1 F ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น2หลัก1 2ถัก F นะคะลงไปในหลักถัดไปเราก็ถักโซ่1แล้วก็ถักอีก1 F นะคะลงไปในหลักเดิมค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะแพทเทิร์นมันก็จะซ้ำๆกันไปแล้วนะคะก็คือเราจะเว้น2หลัก1 2ถัก F ลงไปในหลักที่3ถักโซ่1เราก็ถักอีก1 F นะคะลงไปในหลักเดิมค่ะนี่นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตัวลายเนี่ยมันจะตรงกันแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงในโซ่ที่3นะคะแต่เราจะเกี่ยวไหมอีกสีหนึ่ง
เกี่ยวไหมลอดผ่านแบบนี้นี่นะคะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4นะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก 3x นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะอย่าลืมนะคะทุกครั้งที่ขึ้นต้นแถวใหม่ให้มาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะเว้น2หลักถัก 3f นะคะลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะ 3x นะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะก็คือเว้น2หลักถัก 3x ลงไปตรงช่องตรงนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่จากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนี่แถวที่4เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่5แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนแถวที่3กับแถวที่4สลับขึ้นไปจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เดี๋ยวเคเจจะถักให้ได้ความสูงที่เคเจต้องการแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักจนได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะขนาดความสูงนะคะจะอยู่ที่16เซนติเมตรครึ่งนะคะก็ถ้าใครอยากได้ความสูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปหรือว่าใครอยากได้กระเป๋าที่สั้นกว่านี้ก็สามารถลดจำนวนแถวลงนะคะ KJ ถักอยู่ที่ทั้งหมด20แถวในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะตอนที่เราถักในแถวสุดท้ายนะคะแถวที่20อ่ะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเราจะไม่มีไหมตัวสีฟ้าตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าในแถวที่20เนี่ย KJ จะถักเก็บปลายไหมตัวสีฟ้าไปแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดไหมออกนะคะหลังจากที่เราถักเก็บได้ไปสักระยะหนึ่งแล้วเราก็จะตัดปลายไหมออกนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาเริ่มในแถวที่21กันเลยนะคะก็เริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกเลยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะถักวนรอบชิ้นงานเลยค่ะค่ะนี้หลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแถวที่21เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะแถวที่22นะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1จากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกแต่เราจะถักลงในฟอนต์ลูปนะคะก็คือเส้นข้างหน้าในหลักแรกตรงนี้นะคะถัก x ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก F นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักแบบฟอนต์ลูปนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในเส้นข้างหน้าเส้นเดียวแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่าน2ห่วงแบบนี้นะคะเราจะถักแบบนี้นะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะแล้วเราก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงเนี้ย
มันจะมี x แล้วก็โซ่1ใช่ไหมคะแล้วอันนี้มันก็จะเป็น f เราจะแทงเข็มลงไปตรง f ตรงนี้นะคะแล้วก็แทงกลับมาในหลักสุดท้ายตรงกลางตรงนี้นี่แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะในส่วนของกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักสายหูหิ้วของกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเหลือปลายไหมไว้เพื่อที่จะเย็บนิดหนึ่งนะคะแบบนี้จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นโดยการพัน slip knot จากนั้นนะคะก็ถักโซ่ขึ้นไปนะคะทั้งหมด8โซ่ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวสายหูหิ้วอะค่ะมีความกว้างมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ขึ้นไปได้แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ตัวสายหูหิ้วอะค่ะมีความเส้นเล็กนิดหนึ่งก็สามารถลดจำนวนโซ่ลงได้นะคะโอเคก็ต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่เพิ่มอีก1โซ่นะคะแล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงาน จากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะ แต่เราจะถักลงใน back loop นะคะ ก็คือเส้นข้างหลัง1เส้นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงาน จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะแทงลงไปในเส้นข้างหลัง2เส้นแบบนี้นี่นะคะนี่ถ้าพลิกมาด้านหลังจะเห็นว่ามันจะมีนี่2เส้นแบบนี้นะคะก็ให้เกี่ยวไหมลอดผ่านเราก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีก1ครั้งแบบนี้เราจะถักแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะต่อไปเราก็จะถักเหมือนกันแล้วนะคะซ้ำๆกันแล้วก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปใน2เส้นข้างหลังแบบนี้นี่จากนั้นนะคะเราก็จะถักนะคะขึ้นไปจนได้ความยาวของสายหูจับที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะมาดูว่า KJ จะถักทั้งหมดกี่แถวหรือว่าความยาวเท่าไหร่นะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักสายเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆถักจนได้ความยาวของสายหูจับที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมได้เลยแต่ตอนที่ตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้เผื่อเย็บนิดนึงนะคะอันนี้ความยาวของสายนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ36เซนติเมตรครึ่งนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะว่าอยากได้สั้นยาวประมาณไหนก็สามารถปรับขนาดได้ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายหูรูดของกระเป๋ากันนะคะก็เริ่มต้นนะคะ KJ จะใช้เป็นอีกสีหนึ่งนะคะแล้วก็เราก็จะเริ่มต้นโดยการพัน slip knotจากนั้นนะคะก็ให้ถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด170โซ่นะคะอันนี้ KJ จะถักเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆถักโซ่นะคะจนได้ความยาวของสายหูรูดที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราถักโซ่เพิ่มอีก1โซ่นะคะแล้วเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะแต่เราจะถักลงในเส้นข้างหลังตรงนี้แบบนี้
นี่นะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในทุกๆหลักเลย โดยเราจะถักแค่ลงในเส้นข้างหลังแบบนี้นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงนะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมออกได้เลยนะคะแล้วก็ผูกปมเอาไหม2เส้นเนี่ยค่ะผูกปมเข้าด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่เราจะถักแค่1เส้นเท่านั้นนะคะนี่ประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัว stopper กันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพัน slip knot จากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด12โซ่ค่ะหลังจากที่เพื่อนๆถักโซ่ครบ12โซ่แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่แรกนะคะตอนที่เราถักซีเลื่อนห่วงอะค่ะให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะคะอย่าให้ตัวโซ่เนี่ยมันพลิกนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะ เราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักแรกค่ะ สำหรับมือใหม่ก็ใช้ stitch marker มาร์กไว้นะคะ มาร์กหลักแรกไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราถัก x วนรอบชิ้นงานแล้วนะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด 12x นะคะ จากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปในแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก x วนรอบแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3กับแถวที่4เราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ครบทั้งหมด4แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ4แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่4เนี่ยเราจะไม่ถักซีเลื่อนห่วงนะคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยนะคะตอนที่ตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้เผื่อเย็บนิดนึงนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักสายสะพายตัวนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้สายสะพายก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะแต่ใครที่อยากได้สายสะพายด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักกันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราก็จะมีตะขอก้ามปูแบบนี้นะคะก็ให้เรานำไหมมาแบบนี้นะคะ แล้วเราจะแทงเข็มลงไปในห่วงของตะขอก้ามปูแบบนี้ เกี่ยวไหมลอดผ่าน ถักโซ่1ล็อกแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในห่วงตรงก้ามปูตรงนี้นะคะทั้งหมด4ครั้งนะคะแต่เวลาที่เราถัก x อะค่ะให้เราถักเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ x ทั้งหมด 4x แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะวิธีการถักตัวสายเนี่ยค่ะเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะกับตรงหูจับของกระเป๋านะคะก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีก1ครั้งแล้วกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงาน จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแต่เราจะถักลงไปในเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ
จากนั้นในแถวถัดไปเราจะถักโซ่1คลิกชิ้นงานจากนั้นเราจะถัก x นะคะแต่เราจะแทงลงไปใน2เส้นข้างหลังแบบนี้นี่นะคะวิธีการถักนะคะก็คือเราจะใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะกับการถักตัวสายหูจับของกระเป๋าอะค่ะนี่แบบนี้ในแถวถัดไปนะคะเราก็จะถักโซ่1คลิกชิ้นงานแล้วเราก็จะถักนี่นะคะ x ลงไปใน2เส้นด้านหลังแบบนี้นี่นะคะแบบนี้เลยเราก็จะถักแบบนี้นะคะขึ้นไปจนได้ความยาวของสายสะพายกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถตัดไหมได้เลยแต่ตอนที่ตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะเอามาเย็บกับตัวตะขอก้ามปูอีกฝั่งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเย็บนะคะก็คือเราจะเย็บแค่ให้มันยึดติดกับตัวตะขอก้ามปูนะคะวิธีการเย็บก็คือใช้วิธีการเย็บแบบธรรมดาเลยนะคะนี่แบบนี้เลยนะคะเราจะถักทั้งหมด1เส้นแบบนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาหาจุดกึ่งกลางของด้านข้างของกระเป๋ากันนะคะเพื่อที่จะเย็บสายหูจับของกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะก็วิธีการนะคะให้เพื่อนๆนะคะวางกระเป๋าแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่มีรอยต่อนะคะก็คือจะเป็นฝั่งนี้ที่เราได้ถักซีเลื่อนห่วงก็คือจะเป็นฝั่งนี้อันนี้จะเป็นฝั่งด้านหน้าตรงนี้ให้เราพับกึ่งกลางของกระเป๋าให้ได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใช้สติ c มาร์กเกอร์มาร์กจุดตรงกลางของด้านข้างของกระเป๋าไว้ทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้จุดกึ่งกลางของกระเป๋าทั้ง2ฝั่งแล้วเนี่ยเราก็จะมาหาฝั่งนี้ด้วยนะคะก็เหมือนเดิมให้เราพับกึ่งกลางแบบนี้นะคะพอเราได้จุดกึ่งกลางแล้วก็ใช้สติ c มาร์กเกอร์มาร์กจุดกึ่งกลางของแต่ละฝั่งไว้แบบนี้เลยนี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถร้อยตัวเชือกตรงนี้ได้เลยนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะร้อยนะคะก็คือวิธีการร้อยของ KJ นะคะก็คือจะนี่นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นจุดกึ่งกลางของด้านหน้าของกระเป๋านะคะอันนี้ด้านหลังของกระเป๋าของ KJ ก็คือจะเป็นจุดที่เรามีรอยต่อค่ะมีรอยเชื่อมต่อฝั่งนี้ก็คือจะเป็นด้านหลังส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของกระเป๋านะคะแล้วเวลาเราร้อยสายเนี่ยเราก็จะร้อยเข้าไปนี่นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะเวลาที่เราจะรูดตัวกระเป๋าเนี่ยเราก็จะรูดก็ปรับตัวสายเนี่ยให้มันเท่ากันนี่นะคะเวลารูดก็จะรูดออกมาแบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถใส่ตัวสต็อปเปอร์นี่นะคะก็เราจะเอาอันนี้ก็คือฝั่งแถวที่4ใช่ไหมคะเราจะเอาไว้ด้านบนนะคะฝั่งนี้เราจะเอาไว้ด้านล่างส่วนที่เป็นรอยต่อตรงนี้เราจะเอาไว้ด้านหลังนะคะแล้วเราก็จะใส่
ตัวหูรูดไปแบบนี้หลังจากที่เพื่อนๆใส่ตัวหูรูดเข้าไปแบบนี้นะคะเราจะเอารอยต่อเนี่ยเอาไว้ด้านหลังแบบนี้หลังจากนั้นให้สายหูรูดเนี่ยค่ะอยู่ข้างๆแบบนี้นี่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมอะค่ะเย็บตรงกลางให้มันติดกันแบบนี้แต่อย่าเย็บให้ติดตัวสายหูรูดตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราจะเลื่อนไม่ได้ถ้าเราเย็บติดนะคะก็คือให้เราเย็บติดเฉพาะตรงกลางแบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราจะรูดขึ้นรูดลงมันจะได้รูดขึ้นรูดลงแบบนี้ได้นะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการเย็บนะคะหลังจากที่เพื่อนๆเย็บในส่วนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเคเจก็จะมาเย็บตัวสายหูจับเข้ากับด้านข้างของกระเป๋านะคะนี่เราก็จะวางประมาณนี้นะคะแล้วก็เย็บฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่นะคะเราก็จะวางประมาณนี้แล้วก็เย็บเหมือนกันเลยนะคะเดี๋ยวเคเจจะให้ดูอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างที่เย็บเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้นี่นะคะนี่หลังจากที่เย็บเสร็จแล้วอันนี้ก็คือตัว stopper ที่ KJ ได้เย็บเสร็จแล้วเห็นไหมคะถ้าเราเย็บช่วงตรงกลางเนี่ยเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงชิ้นงานได้แบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีป้ายแฮนด์เมดก็สามารถติดในช่วงตรงกลางตรงนี้ได้นะคะหลังจากที่เพื่อนๆเย็บอะไรเสร็จหมดแล้วถ้าใครที่อยากใช้สายสะพายข้างนะคะ KJ ก็จะนี่เราก็จะมีตัวนี่นะคะห่วงตัวดีแบบนี้เราจะเย็บด้านข้างของกระเป๋าแบบนี้นะคะทั้ง2ฝั่งเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราสะพายใช้สายสะพายข้างตัว cross body อะค่ะเราก็สามารถนี่นะคะเกี่ยวเข้าไปแบบนี้ได้เลยแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะไปทำทุกอย่างให้เสร็จประกอบทุกอย่างให้เสร็จนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะหลังจากที่ทุกอย่างประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะหลังจากที่ประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านข้างนี่นะคะหลังจากที่เราเย็บตัวห่วงตัวดีแล้วก็ตัวสายหูหิ้วเสร็จแล้วนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของด้านหน้านะคะตัว stopper นะคะนี่หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าถ้าเราเย็บแค่ตรงกลางไม่ได้เย็บติดกับตัวสายหูรูดเนี่ยเราจะสามารถรูดขึ้นรูดลงแบบนี้ได้นะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่แล้วก็ตัวสายสะพายข้างนะคะเราก็สามารถเกี่ยวด้านข้างทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะแล้วก็สะพายเป็น cross body ได้นะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะ